ช็ดบ้านอื่นต่อเลยไหม เพิ่งไม่ได้เช็ดกระจกอาจารย์ 3:15 เปิดทีวีรอ 4:15 ต่อด้วย YouTube เตรียมเช็คคลื่นพลัง ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ให้ถอนรักโลกกดหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ สาธุ ตรงกลางหายสาธุชัดมากเลยครับ